สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Revo นะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อป GR นะครับตัวท็อปสุดของ Revo เลยนะครับผมรุ่น GR นะครับชุดแต่งรอบคันนะใส่กับล้อสายคีนยุค90นะครับกับลาย RPF 1นะครับรัดด้วยยาง25550นะครับยางจะเป็นโยโกฮาม่า AD08 นะครับความสูงเดิมโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ยังไม่ได้โหลดนะครับอนาคตมีโหลดด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้ด้านหน้าสูงเท่ากับด้านหลังนะครับให้ดูรอบตัวก่อนนะครับผมล้อจะเป็นสเปคขอบ18นะครับหน้า9นิ้วครึ่งหลัง10นิ้วครึ่งนะครับล้อไม่ล้นนะครับพอดีซุ้มเลยนะกับตัวเตี้ยนะครับที่มีโป่งย้ำว่าตัวเตี้ยที่มีโป่งนะครับถ้าไม่มีโป่งล้นแน่นอนนะครับล้นแน่นอนอันนี้มีชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วนะเดี๋ยวตัวล้อจะให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความสูงด้านหลังก่อนเดิมๆนะความสูงเดิมด้านหลังเลยนะครับ5นิ้วกับอีก2นิ้ว7นิ้วมือนะครับตอนนี้อยู่ที่7นิ้วมือผมนะครับด้านหลังนะครับความสูงเดิมนะเดี๋ยวลูกค้าต้องมาโหลดเพิ่มอีกประมาณ2นิ้วนะครับเพื่อที่จะให้บาลานซ์กับด้านหน้านะครับความสูงจะได้เท่ากันนะครับเรามาดูด้านหน้าสแตนดาร์ดเดิมนะครับกับยาง25550 4นิ้วมือพอดีนะครับด้านหน้า4นิ้วมือด้านหลัง7นิ้วมือนะครับแสดงว่าด้านหลังห่างกันอยู่3นิ้วมือนะครับ3นิ้วมือผมนะครับนี่คือส่วนของด้านหน้านะครับสวยเลยอ่ะโคตรสวยมากนะครับสายคีนยุค90นะครับลูกค้าอยากได้คีนคลีนนะครับกับล้อที่แบบยุคตรงยุคหน่อยนะครับตรงยุคเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวลองฝุ่นพวงมาลัยดูแล้วกันว่าล้อจะล้นไหมครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะพาไปดูล้ออีกทีนึงนะโอเคเรามาดูว่าล้อจะล้นขนาดไหนนี่นะครับส่วนของด้านหน้านะครับกับล้อขอบ18กว้าง9นิ้วครึ่งออฟ15นะครับข้างหลังเป็น10นิ้วครึ่งออฟ18นะครับไม่ล้นนะครับพอดีเป๊ะเลยหล่อเลยโอเคเดี๋ยวไปดูล้อต่อใกล้ๆนะครับมาชมต่อกันที่ตัวล้อ RPF 1นะครับผมตัวนี้เป็นงาน K นะครับขอบ18กว้าง9นิ้วครึ่งหลัง10นิ้วครึ่งนะครับออฟเซต15 18นะครับสเปคโคตรหล่อพอดีเป๊ะกับตัว Revo นะครับที่เป็นโป่งที่มีโป่งนะครับนี่ครับสเกลเดียวกับล้อแท้เลยนะสเกลค่อนข้างเป๊ะมากครับมีฝากลางให้นะครับมีสติ๊กเกอร์แปะให้นะครับทั้งบนและด้านล่างเบรกสวยมากเบรก GR นะครับนี่ใครจะเอาเบรกเดิมไปพ่นสีแดงก็ได้นะผมว่าน่าจะใกล้เคียงมากเลยกับยางโยโกนะครับนี่ร้านด้วยยางโยโกฮาม่านะครับเป็นรุ่น AD08RS นะครับผมนี่นะครับกับยางเป็นลายสปอร์ตเลสซิ่งนะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีของยางสปอร์ตเลยครับนี่ครับมีริมกาดป้องกันขอบล้อชัดเจนนะครับอมโคตรสวยนะครับอมยางแบบตรงๆเลยนะหน้าตรงๆเลยนะสวยมากล้อออฟเซตด้านหน้าจะลึกประมาณไม่เยอะมากนะครับประมาณนิ้วครึ่งนะครับแต่ด้านหลังอ่ะลึกอยู่2นิ้วกว่า2นิ้วครึ่งนะครับด้านหลังนี่ครับเห็นไหมด้านหลังมิติมันจะโหดกว่ามากนะครับกับ10นิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของล้อยางมันจะดึงกว่าด้านหน้านิดนึงนะนี่ครับยางจะดึงกว่านิดนึงกับ10นิ้วครึ่งนะโอเคไปดูรถต่อนะครับ
โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์คลีนหรือว่ายุค90หรือว่าเป็น5รูตัวอื่นนะครับสนใจลองสอบถามได้นะครับผมที่ร้านผมเลยนะครับนครทรัพย์ยางยนต์นะครับร้านจะอยู่ตรงสะพานเจษฎาบดินทร์นนทบุรีนะครับถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับอำเภอบางกลางนะเลยอำเภอบางกลางมาประมาณ500เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับชุดนี้นะถ้าล้อเปล่าอยู่ที่ 14,500 บาทยางอยู่เส้นหนึ่งประมาณ 5,500 นะครับประมาณนี้สนใจสอบถามที่นครทรัพย์ยางยนต์094-540-9999สวัสดีครับ Perfect.